นักร้องข่าวประจำของเรามีเรื่องให้ร้องแล้วนะไปไล่บี้ทางกกตนะคุณผู้ชมบอกว่าจะสั่งให้กกตเนี่ยสั่งให้ทุกพักเนี่ยปลดป้ายหาเสียงที่ไปติดไว้ที่ต้นไม้ครับนะโดยคุณศรีสุวรรณบอกว่านะครับไปร้องกกตครับแจ้งพักการเมืองแก้ไขหลังติดป้ายหาเสียงบนต้นไม้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติชี้นะครับ7 วันถ้าไม่ปฏิบัติตามจะดำเนินการไปร้องที่ศาลเลยโอ้ครับก็ในประเด็นนี้ครับวันนี้ฮะคุณที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งของกกตนะครับคุณศรีสุวรรณจันยาครับเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยครับมีการเข้ายื่นคำร้องต่อกกตครับกรณีที่พรรคการเมืองหลายพรรคฮะได้มีการติดป้ายหาเสียงริมถนนโดยได้ติดกับต้นไม้ทั่วประเทศครับถือว่าเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติในขีดเส้นใต้นะครับว่าเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติครับโดยคุณศรีสุวรรณกล่าวนะครับว่าเนื่องจากใกล้ถึงวันเลือกตั้งครับและคาดว่าจะมีการยุบสภาในช่วงต้นเดือนมีนาคมครับปรากฏว่าตอนนี้มีหลายพรรคการเมืองเนี่ยเริ่มนำป้ายหาเสียงมาติดตั้งในบริเวณพื้นที่ริมทางเท้าเป็นจำนวนมากครับซึ่งส่วนใหญ่ติดบริเวณเสาไฟฟ้าและข้างต้นไม้แต่ประเด็นปัญหาคือตามกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 45 ระบุนะครับว่ามิให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกพรรคการเมืองดำเนินกิจการใดๆนะครับที่อาจส่งผลต่อกระทบต่อเขาเรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติครับหรือว่าเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติครับครับผมซึ่งต้นไม้เองนะก็ถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติประเภทหนึ่งครับการที่พรรคการเมืองเอาป้ายไปแขวนไปติดไปพิงไปเจาะนะทำให้ต้นไม้เนี่ยได้รับความเสียหายนะครับมีโอกาสทำให้แมลงเข้าไปทำลายต้นไม้ทำให้การเติบโตถูกชะงักนะครับแล้วต้นไม้เนี่ยก็จะยืนต้นตายไปในที่สุดครับเรื่องนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของนายทะเบียนพรรคการเมืองครับที่จะต้องมีหนังสือแจ้งไปยังพรรคการเมืองต่างๆให้ดำเนินการแก้ไขภายใน7 วันหากพรรคการเมืองนิ่งเฉยไม่ดำเนินการนายทะเบียนพรรคก็มีสิทธิเสนอให้ศาลพิจารณาลงโทษให้กรรมการบริหารพรรคการเมืองเนี่ยสิ้นสุดลงทั้งคณะนะคุณก้องและห้ามกลับมาดำรงตำแหน่งในตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้นๆนะครับนอกจากนี้ครับเป็นการบดบังวิสัยทัศน์ของประชาชนก่อให้เกิดอุบัติเหตุที่สำคัญครับทำให้ต้นไม้ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเสียหายด้วยจึงได้นำความเนี่ยไปร้องต่อกกต.ให้ออกประกาศหรือแก้ไขประกาศที่เคยมีอยู่แล้วสมัยโดยมีตัวอย่างจากต่างประเทศครับที่หาเสียงโดยไม่จำเป็นต้องใช้ป้ายมากมายเพราะว่ายุคนี้เป็นยุค 5G มีการใช้สื่อสารสนเทศมากกว่าป้ายกกต.ต้องเปลี่ยนมุมมองและเปลี่ยนแนวคิดใหม่คุณก้องคุณศรีสุวรรณยังย้ำนะครับว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ยังไม่มีกฎหมายรองรับนะวันนี้ยังไม่มีกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งครับการที่มีพรรคการเมืองเนี่ยนำป้ายไปติดบริเวณริมถนนนั้นถือว่าผิดกฎหมายทั้งหมดครับดังนั้นจะใช้อำนาจจะใช้อภิสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์บริเวณเสาไฟฟ้าป้ายจราจรหรือต้นไม้ไม่ได้โดยเด็ดขาดครับหากจะให้ถูกกฎหมายกกต.ในช่วง180 วันก่อนการเลือกตั้งจะต้องมีหนังสืออนุญาตท้องถิ่นกรมทางหลวงก่อนครับและจะต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมและเงินที่เสียค่าธรรมเนียมจะนำมากำหนดเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครด้วยครับหรือพรรคการเมืองด้วยนะฮะโดยต้องติดตามต่อไปว่าจะดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ครับ